游览雪山美景，将是您此次旅途中。เดินไวมากไอ้พวกนี้เดินไวมากเราเหนื่อย สวัสดีครับออฟลูพิโพทราเวลโฟโต้กลับมาแล้วจากตอนแรกที่เราพาไปเที่ยวคุนหมิงและต้าหลีมาตอนที่2เราจะไปต่อที่ลี่เจียงก่อนจะไปตอนหน้าตอนที่3ที่ชางกิล่าตอนนี้เรามาถึงเมืองโบราณลี่เจียงแล้วและด้วยความที่เมืองโบราณที่นี่รถเข้ามาไม่ได้ทำให้คนขับต้องส่งเราที่จุดจอดที่ใกล้ที่สุดของโรงแรมแล้วโรงแรมก็ส่งคนมาช่วยแบกกระเป๋าแบบนี้เลยต้องส่งข้อความไปบอกเขาทางแอป trip.com ก่อนด้วยนะครับโรงแรมที่ผมจองไว้คือป้านชานลี่เชอร์ดีไซเนอร์อินที่เลือกที่นี่เพราะดูจากภาพรีวิวแล้วแถวนี้ตอนเช้าวิวสวยมากส่วนจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวคอยดูในคลิปนี้เลยครับผม เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยตอนที่จองก็ไม่ได้คาดว่าทางเดินไปโรงแรมจะต้องขึ้นลงบันไดขนาดนี้นะเนี่ยแต่พอมาเห็นแล้วถ้าไม่นึกย้อนไปถึงตอนที่ไปเที่ยวโมร็อกโกขึ้นมาเลยเดินมาประมาณ5 นาทีก็ถึงที่พักเราแล้วตอนเช็คอินพนักงานก็ถามว่าได้จองที่เที่ยวไปหรือยังแต่พอเราบอกว่าจองแล้วเขาก็ไม่ได้เซาซีอะไรนะแถมเรียกรถมารับตอนเช้าพรุ่งนี้ที่เราจะไปภูเขาหิมะให้ด้วยอัธยาศัยดีมากเลยครับห้องนอนก็ดีแนะนำโรงแรมนี้มากๆเลยครับผมห้องนอนดีมากจนนั่งพักเพลินไปหน่อยออกไปเดินเที่ยวในเมืองเก่ากันครับจากที่พักเดินลงเขาไปแค่ 5-7 นาทีก็ถึงมาร์เก็ตสแควร์ศูนย์กลางของเมืองที่มีร้านอาหารและร้านเครื่องดื่มแน่นเอียดตลอดทางในเมืองคือร้านอาหารคาเฟ่เยอะมากแต่คนก็เยอะไม่แพ้กันนะครับตรงนี้เองคือมาร์เก็ตสแควร์หรือซื่อฟางเจียเป็นทั้งศูนย์กลางของเมืองและศูนย์กลางประวัติศาสตร์เพราะเขาเป็นจัตุรัสที่มีอายุเก่าแก่กว่า 1,200 ปีและเคยเป็นจุดค้าขายที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางชามาหรือที่ฮอสโรดในอดีตตอนกลางคืนที่นี่จะคึกคักไปด้วยแสงไฟและการแสดงดนตรีแบบนี้เลย拥抱在什么时候แล้วตรงจัตุรัสจะมีอยู่น่าจะเกิน5 ร้านที่แข่งกันร้องเพลงไม่ประสานเสียงเอาเป็นว่าถ้าพี่อยากร้องผมก็อยากฟังนะจากตรงนี้ก็กะจะเดินไปที่กังหันน้ำยักษ์ตรงทางเข้าเมืองโบราณนะครับแต่เมืองเขาทำให้เราสงสัยเดินทะลุซอยโน้นซอยนี้ไปเรื่อยไม่ถึงสักทีนะครับเนี่ยซอยที่มีร่มอยู่ติดกับจัตุรัสไปทางทิศใต้เลยครับถ้าใครหาที่ถ่ายรูปนะถึงหนทางเดินจะมีมากมายแต่ผมก็เลือกจะเดินลงแต่นั่นทำให้ได้เห็นวิถีชีวิตของคนทั่วไปด้วยนะครับสรุปแล้วก็คือเดินหลงจนมืดค่ำไปเลยครับผมพอเดินไปถึงตรงอ่างน้ำจริงๆก็เปื่อยซะแล้วหมดแรงจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพไปเลยแถมคนยังเนืองแน่นเหลือขนาดนับเอาเป็นว่าคืนนี้เรากินข้าวเย็นสบายๆก่อนกลับไปพักผ่อนที่โรงแรมพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าขึ้นรถไฟไปภูเขาหิมะมังกรหยกกันครับก่อนออกเดินทางมาหยุนหนานเราจองตั๋วรถไฟไปกลับยี่หลงสโนว์เมลเทนหรือภูเขาหิมะมังกรหยกมาก่อนแล้วการจองทำได้ผ่าน trip.com โดยเขาจะรวมค่าเข้าอุทยานและค่าขึ้นกระเช้า2 ที่ด้วยนะครับ
การเลือกที่นั่งเป็นแบบนี้ครับขาไปภูเขาหิมะจะอยู่ฝั่งซ้ายแต่พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งขวาส่วนขากลับภูเขาหิมะก็จะกลับข้างมาอยู่ฝั่งขวารู้ไว้จะได้ไม่นั่งผิดฝั่งแบบผมนะรถไฟรอบที่จองไว้คือรอบ 7 โมงตั้งแต่ฟ้ายังมืดอยู่เลยรถไฟจะออกจากสถานี Jade Dragon Snow Mountain Sightseeing Train New Visitor Station ใกล้ๆหมู่บ้านไปชาก็ไม่รู้ว่าต้องคาดหวังอะไรเหมือนกันไปดูพร้อมกันเลยครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากถึงเร็วๆแนะนำให้เรียกรถตี้ๆไปได้เลยครับเพราะรถไฟจะวิ่งช้ามากนะกะให้ชมวิวเต็มที่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นไปด้วยระหว่างทางรถไฟมาส่งเราที่หน้าทางเข้าเลยแบบไม่ต้องนั่งรถต่ออีกแล้วตามตารางที่ทัวร์เอเจนต์ส่งมาให้เราจะต้องไปที่ Spruce Meadow กันก่อนก็ให้เดินตามป้ายไปได้เลยครับป้ายทำไว้ดีมีภาษาอังกฤษและเข้าใจง่ายมากการไปก็ต้องต่อคิวนั่งรถบัสไปที่สถานีกระเช้าอีกทีคิวจะยาวหน่อยแต่ถ้าอยู่ในคิวรถบัสแล้วก็สบายใจได้ถือว่ามาทันแล้วครับในอุทยานจะมีหลายจุดให้เช่าเสื้อกันหนาวถ้าใครกลัวที่ใส่มาไม่พอค่าเช่าตัวละ50 หยวนแต่เขาจะเก็บค่ามัดจำ300 หยวนด้วยนะครับจะได้คืนตอนเอาเสื้อไปคืนตอนเช่ากับคืนไม่ต้องเป็นจุดเดียวกันก็ได้นะนั่งรถบัสมาลงที่สถานีเคเบิลคาร์เพื่อไป Spruce Meadow หรือหยุนชานผิงเป็นกระเช้าที่จะพาเราปีนไปที่ระดับความสูง 3,200 เมตรด้านบนนี้เป็นทุ่งหญ้าอัลไพน์ขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบด้วยป่าสนดึกดำบรรพ์รอบด้านจะให้ความรู้สึกคล้ายๆกับไปเที่ยวยุโรปหรืออเมริกาเลยครับขึ้นกระเช้ามาเขามีร้านขายของให้กินพร้อมตามแบบฉบับประเทศจีนที่เรื่องกินเรื่องใหญ่นอกจากตรงนี้ยังต้องเดินตามทางเดินไม้กระดานต่อไปอีกหรือถ้าใครขี้เกียจซึ่งผมขี้เกียจตลอดก็สามารถซื้อบัตรขึ้นรถรางเพื่อไปตรงทุ่งหญ้าได้เลยตั๋วก็สามารถซื้อได้ทั้งแบบขาเดียวและไปกลับเช่นกันช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยขณะออกมาแต่เช้าคนยังเยอะขนาดนี้ตรงนี้มีทางเดินไม้ไปตามแนวสนได้แต่เวลาของเราค่อนข้างน้อยเพราะต้องไปอีกแต่เช้าเดี๋ยวนั่งดูวิวตรงนี้สบายๆเขาไม่ค่อยออกมา
กระเช้าแล้วเราต้องรีบไปขึ้นอีกกระเช้าเพื่อไปที่กลาเซียพาร์ค尊敬的各位游客，您好，车辆运行中，请坐好，扶好。 ไปต่อคิวตรงศูนย์นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องนั่งรถบัสไปที่สถานีเคเบิลคาร์ของเกลเชียพาร์คอีกเช่นกัน ระหว่างทางเริ่มเห็นภูเขาชัดขึ้นด้วยนะตรงสถานีระหว่างต่อคิวอยู่หิมะตกลงมาเฉยเลยคนเมืองร้อนอย่างเราก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากมองจากข้างล่างก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แล้วเนาะคือตอนตัดต่อคลิปเพลงมันได้มากเลยได้เป็นตับยาวเหยียด วางลื่น บนยอดกระเช้าไม่ได้สงบเยือกเย็นแบบในหนังจอมยุทธอะไรเลยครับมีร้านข้าวร้านเสื้อกันหนาวเรียกได้ว่าสะดวกมากตอนนี้หิมะตกลงมาหิมะท่วมทางเดินมากถ้าใครมาเจอแบบนี้ก็ระวังลื่นนะครับให้พยายามเหยียบตรงที่หิมะฟูๆเพราะตรงแข็งๆเนี่ยลื่นพรืดความสูงตรงจุดนี้อยู่ที่ 4,506 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลทุกคนแห่มาถ่ายภาพกับเสาหลักบอกระดับความสูงกัน Writing in the margins of my mind all day, sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream I was water just flowing through space. ที่จริงมันมีทางเดินไม้ไปต่อถึงจุดที่ระดับความสูง 4,680 เมตรแต่ดูเหมือนวันที่เรามาหิมะจะตกหนักเขาเลยปิดทางเลยอดพิชิตจุดสูงสุดเลยครับ Let the silence explain. I don't need much, just a book in the brain. Used to chase things that would run from me. Now I sit still, let the peace come free. Paint a verse in the sky with a loose leaf. While the moon do a dance with a soft oak tree. Let it ride, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, let it breathe, let it roll like that. Got the world in my cup and the beat in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean on facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. I've been good, I've been gone, I've been lost in the loops. Got a hoodie and some headphones, walking with troops. Ain't no answers in the feed, just noise and flex. But I found God once in a vinyl set. Talk slow when I speak, let the moment stretch. Learn peace ain't found, it's a thing you protect. Yeah, I vibe like water, I change and shift. But the roots still deep like my grandma's grits. City move fast, but I drift like smoke. Let the rhythm in my chest be the way I cope. Wrote a song for the days that feel soft and broke. Where the healing don't shout, but it still got hope. Let it ride, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, let it breathe, let it roll like that. Got the world in my cup and the
the beat in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean on facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. Let it ride, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Gotta เรามาถึงข้างล่างหิมะตกลงมาอย่างแล้วทุกคน ตรงนี้มีรถบัสเพื่อไปบลูมูนแวลลี่ได้ด้วยนะ the world in my cup and the beat in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean on facts. If the sun don't shine. ลงรถที่เดียวกับเมื่อเช้านี้เพราะเขาอยู่จุดเดียวกัน ตรงนี้มีสภาพพื้นที่เป็นแม่น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาหิมะยาวลงไปด้านล่าง ถ้าต้องการเดินเล่นก็สามารถใช้เวลาเป็นชั่วโมงได้เลย แต่เราต้องคอยดูเวลาที่จะกลับไปขึ้นรถไฟเพื่อกลับเข้าเมืองทำให้ต้องรีบๆเที่ยวหน่อยถ้ามาใหม่รอบหน้าจะไม่เลือกกลับรถไฟแล้วล่ะครับ เรามาถึงลี่เจียงฟ้ามืดไปแล้วแต่บรรยากาศกลางคืนยังคึกคักเราเดินหาข้าวกินไปเรื่อยเปื่อยแต่ส่วนใหญ่เขาเป็นร้านขายเหล้าขายอาหารกินเล่นซะเยอะแต่โชคดีเดินมาเจอร้านนี้ลี่เจียงเต๋อจิงโหลฉวนจิงวิวสวยมากน้ำเก๊กฮวยอร่อยพนักงานและเจ้าของอัธยาศัยดีแนะนำร้านนี้มาเวลาไหนของวันก็สวยครับ เช้านี้ก่อนออกไปเที่ยวผมแวะไปถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นที่ระเบียงดาดฟ้าโรงแรมก่อนเป็นเช้าที่อากาศดีมากเลยครับส่วนวันนี้เราจะไปเที่ยวนอกเมืองทั้งวันเลยจองห้องขับรถจาก trip.com เจ้าเก่าที่แรกที่จะไปยังอยู่ในเมืองลี่เจียงคือ Black Dragon Pool หรือสระมังกรดำสวนสาธารณะและสระน้ำที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองลี่เจียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับมรดกโลกยูเนสโกเลยนะน้ำในสระมังกรดำไม่ได้มีไว้แค่ความสวยงามแต่ยังเป็นแหล่งน้ำสำคัญของเมืองเก่าลี่เจียงอีกด้วยน้ำในสระไหลเข้าสู่เมืองเก่าผ่านระบบลำคลองที่ซับซ้อนตามตำนานเล่าว่ามีมังกรดำตัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องชาวบ้านและช่วยให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนี่คือสระมังกรดำหรือเฮหลงทานจุดเช็คอินระดับโปสการ์ดที่รวบรวมทั้งภูเขาหิมะสะพานหินและสถาปัตยกรรมจีนโบราณไว้ในเฟรมเดียว
ตรงข้ามกับทางออกทิศตะวันตกเฉียงเหนือคือลี่เจียงมิวเซียมที่ด้านในจัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชนชาติหน้าซีชนเผ่าพื้นเมืองของลี่เจียงที่มีเนื้อหาน่าสนใจมากมายรวมถึงภาษาหน้าซีที่เป็นรูปแบบพิกโตกราฟคล้ายๆตัวหนังสืออียิปต์โบราณเลยมีชื่อนาซีเลยอ๋อเขาเป็นคนนาซี对，纳西，对，นาซี 就我们现在还在用着的文字。คือผมก็ฟังออกแค่นิดเดียวแต่เฮียคนขับใส่ยับคือเขาพามาดูอย่างภาคภูมิใจเลยเพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นชาวนาซีเช่นกันเราออกจากลี่เจียงแล้วขึ้นเหนือไปเมืองเก่าไปชาหรือไปชากูเจินเป็นเมืองเก่าที่มีชื่อเสียงที่นี่เคยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของอาณาจักรนาซีก่อนที่จะย้ายไปที่เมืองเก่าลี่เจียงนอกจากนั้นที่เมืองเก่าไปชายังเป็นศูนย์กลางงานคราฟต์ที่นี่มีชื่อเสียงเรื่องด้านการปักผ้าไหมระดับปรมาจารย์มีโรงเรียนสอนปักผ้าที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูวิธีการทำที่ประณีตสุดๆตรงนี้เป็นแกลเลอรี่ของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับแต่ว่าด้านในเขาไม่ให้ถ่ายภาพแต่มันว้าวจริงๆดูฟรีไม่เสียเงินด้วยบ้านนี้คืออีกที่ที่จัดแสดงงานปักผ้าไหมจากยอดฝีมือนะครับที่นี่มีผู้ดูแลที่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยตอนเราขับสู้ดีมากแถมตอนเราไปมีอาจารย์มานั่งปักอยู่ด้วยแล้วเขาก็อนุญาตให้ถ่ายภาพได้ด้วยเช่นกันต่อครับผมจะพาไปร้านกาแฟที่วิวโคตรสวยตามถนนมีชาวบ้านเอาลูกแกะสีขาวรับจ้างถ่ายภาพกันเยอะเลยตลกมากตรงที่น้องใส่แพมเพิร์สด้วยนะไปชา Memorial Archway หรือที่ชาวท้องถิ่นเรียกว่าซุ้มประตูไม้แห่งตระกูลมู่เป็นแลนด์มาร์คที่จุดศูนย์กลางของเมืองบนกำแพงของซุ้มประตูเต็มไปด้วยภาพวาดสรรพสิ่งและวิถีชีวิตของชาวนาซีเช่นอักษรภาพตรงป่าเป็นอักษรภาพคล้ายลูกวาดตัวเล็กๆกระจายบนผนังซึ่งเป็นอักษรภาพชนิดเดียวในโลกที่ยังมีการใช้งานอยู่จริงจนถึงปัจจุบันถึงแล้วร้านกาแฟที่โม้ไว้ร้านอีหว่าถังคอฟฟี่ช็อปร้านที่หน้าร้านไม่ใหญ่แต่ข้างในมีคอร์ทยาร์ดกว้างมากนอกจากขายกาแฟแล้วเขาขายเสื้อผ้าดีไซเนอร์ด้วยราคาเอาเรื่องเหมือนกันชั้น2ของร้านมีระเบียงที่มองออกไปสวยมากจะเห็นซุ้มประตูกับภูเขาหิมะมังกรหยกเป็นแบ็กกราวด์การจัดการดีมากนะครับเขาจะมีพนักงานคอยเปิดเสียงเตือนว่าให้ถ่ายรูปแค่คนละ3 นาทีมา2 คนได้6 นาทีใครไม่ฟังก็เปิดกดดันไปเรื่อยๆสนุกดีนะครับของฝากน่ารักอย่างหนึ่งของลี่เจียงคือแมวกระเบื้องหรือว่าหว่าเมาขนาดย่อส่วนที่ขายตามร้านของฝากทั่วไปเป็นแมวปั้นดินเผาที่ชาวนาซีและชาวไปใช้ประดับหลังคาบ้านนอกจากเป็นของประดับแล้วยังทำหน้าที่เหมือนปี่เซี้ยที่คอยป้องกันภัยให้คนในบ้านอีกด้วย 我
กันต่อครับเรานั่งรถประมาณ2 ชั่วโมงก็เข้าใกล้ Tiger Leaping Gorge หรือช่องเขาเสือกระโจนจริงๆที่นี่อยู่ในเขตแชงกรีล่าแต่ว่ามาจากลี่เจียงเหมือนจะสะดวกกว่าแก่งน้ำเชี่ยวนี้เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำจินชาที่ในที่สุดจะไหลไปเจอกับแม่น้ำหยางจือหรือที่ตอนเด็กๆครูเคยสอนให้เรียกว่าแม่น้ำแยงซีเกียงช่องเขาเสือกระโจนนี้เป็นหนึ่งในหุบเขาที่ลึกที่สุดในโลกเอาชัดๆก็คือลึกอันดับที่4ของโลกแล้วก็ลึกกว่าแกรนด์แคนยอนถึง2 เท่าเลยนะครับรถมาจอดส่งได้ประมาณกลางๆเขาแล้วเราต้องหาทางลงไปที่ระดับแม่น้ำกันมี2 ทางให้เลือกครับจะเดินลงบันไดไปด้วย2 ขาของตัวเองหรือจะจ่ายเงินเพิ่มเพื่อลงบันไดเลื่อนที่ยาวเหยียดลงไปส่วนของผมคนขี้เกียจก็ต้องเลือกบันไดเลื่อนอยู่แล้วของจริงไม่มีเสียงอวกาศนะผมใส่เองในคลิปตามตำนานมีเสือโคร่งถูกพรานไล่ล่ามาถึงจุดที่หน้าผา2 ฝั่งบีบเข้าหากันจนแคบที่สุดซึ่งกว้างประมาณ 20-30 เมตรแม้จะดูเป็นระยะทางที่ไกลเกินกว่าสัตว์ตัวไหนจะทำได้แต่เสือตัวนี้กลับกระโดดเหยียบโขดหินยักษ์กลางกระแสน้ำเชี่ยวและสปริงตัวข้ามไปอีกฝั่งได้อย่างปาฏิหาริย์ส่วนจริงไม่จริงนี่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับตอนแรกก็คุยกับคนขับว่าอยากให้พาไป Halfway Guest House หลังจากไป Tiger Leaping Gorge แล้วก็ดูเหมือนจะเข้าใจกันแต่ไม่รู้ยังไงเขาพาไปที่คาเฟ่ที่โรงแรมโมเยตรงนั้นก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะผมก็แค่ถามดูว่าไปที่ Halfway Guest House ไม่ได้หรอทีนี้เฮียแกก็ตกใจใหญ่เลยเพราะว่าพาเรามาผิดที่แต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรที่นี่ก็สวยดีอยู่แล้วไม่ต้องไปตรงนั้นก็ได้นะสุดท้ายเฮียแกไม่ยอมจะพาไป Halfway ให้ได้
และยังหลอกผมด้วยว่ามันเป็นทางผ่านก่อนกลับลี่เจียงไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มแต่ที่ไหนได้มันต้องขึ้นเขาอีกแล้วทางโคตรโหดเลยพี่น้องเป็นทางเขาแบบแฮร์พินหรือแบบที่หักโค้งเหมือนยูเทิร์นแล้วเลนมันผ่านได้แค่ทีละคันนะครับถ้าไม่รถสวนกันแต่ละทีฝั่งหนึ่งก็ต้องหยุดรอจะเห็นว่าเขากดแตรเป็นสัญญาณกันตลอดมาเซียวกว่าจะถึงทำเอาเกรงจนจะเป็นตะคริวฮาร์เวย์เกสเฮาส์ได้ชื่อนี้มาเพราะเขาตั้งอยู่ระหว่างทางของเส้นทางเดินเขา Tiger Leaping Gorge High Trail ที่ถือว่าเป็น1 ใน 10เส้นทางเดินเขาที่ดีที่สุดในโลกและที่นี่ยังเป็นที่ค้างแรมแห่งแรกบนเส้นทางนี้อีกด้วยนะเมื่อก่อนจะมาที่นี่ก็ต้องเดินมาเท่านั้นนะครับพอได้มาเห็นแล้วทำให้ผมตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องกลับมาเดินเขาเส้นทางนี้ให้ได้สักวันหนึ่งที่จริงบริษัทเช่ารถเขาให้เวลาเราแค่10 ชั่วโมงนะครับแต่เฮียคนขับเขาพร้อมบริการมากแต่เราก็เกรงใจแหละสุดท้ายเลยให้ทิปเข้าไปเพราะเกินเวลาไปหลายชั่วโมงส่วนเช้านี้ของผมเป็นเช้าสุดท้ายที่ลี่เจียงแล้วใจยังอาวรไม่อยากไปเพราะที่เที่ยวเขาเยอะมากขอติดค้างไว้ก่อนอนาคตจะกลับมาใหม่แน่นอนก่อนจะไปก็เดินหาถ่ายรูปกันให้เต็มที่เช้านี้ฟ้าเปิดกว่าทุกวันเหมือนเป็นใจด้วยผมใส่ชื่อโลเคชั่นที่ใช้เสิร์ชใน AMAP ได้เลยนะครับ โลเคชันนี้จะงงๆเล็กน้อยเพราะว่าทางเข้าอยู่ตรงห้องน้ำเดินลงจากเนินมาเรื่อยๆจะเห็นป้ายนี้แล้วเลี้ยวเข้าไปเลยครับตรงนี้เหมือนจะเป็นโรงแรมหรือคาเฟ่ผมก็ไม่แน่ใจแต่เดินดุ่มๆเข้าไปพนักงานก็ไม่หือไม่อือนะไม่ว่าอะไรด้วยก็เลยยืนดูวิวถ่ายรูปจนเต็มอิ่มแล้วเดินออกมาลองดูนะครับ
ร้านนี้เราเคยมากินข้าวเย็นไปแล้วนะครับแต่ชอบร้านเขามากเลยกลับมากินชาตอนเช้าอีกร้านชื่อว่าเต๋อจิ่งโหลบล็อกนี้ยาวมากแล้วเพราะที่เที่ยวเยอะมากเหลือเกินขอจบตอนนี้ไว้ก่อนแล้วตอนหน้าตามผมไปเที่ยวแชงกรีล่ากันประตูสู่ทิเบตรอเราอยู่ใครกำลังวางแผนไปเที่ยวลี่เจียงหรือไปมาแล้วก็เข้ามาคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับช่วยให้ช่องน้องๆผมได้โตเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะแล้วเจอกันที่แชงกรีล่าครับผม